มินิททำตลาดหุ้นร่วงหนัก ECB เตรียมขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจีนพุ่งไม่หยุดสัปดาห์นี้มีอะไรอีกติดตามได้นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Weekly Market Wrap Up by Beauty Investor นะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยกลับมาติดลบกันอีกแล้วนะคะเหมือนที่นิกกี้เนี่ยได้บอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วเลยนะคะโดยนักลงทุนเนี่ยกลับมาเทขายสินทรัพย์เสี่ยงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากที่ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ปล่อยมินิทออกมานั่นเองค่ะโดยทางฝั่งตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาอย่าง S&P 500 นะคะปรับตัวลง 1.27% ค่ะในขณะที่ NASDAQ นะคะก็ปรับตัวลงเช่นกันนะคะถึง 3.86% กันเลยทีเดียวค่ะเพื่อนๆค่ะหลังจากที่รายงานการประชุมเดือนมีนาคมของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะคะระบุว่ากรรมการเฟดเนี่ยเห็นพ้องที่จะปรับลดขนาดของงบดุลนะคะแล้วก็เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเพื่อสกัดเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นด้วยนะคะนอกจากนี้ค่ะรายงานการประชุมเนี่ยยังระบุอีกนะคะว่าเฟดเนี่ยได้มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับการปรับลดขนาดของงบดุลนะคะหรือว่า quantitative tightening นะคะหรือเรียกสั้นๆก็คือ QT นั่นเองค่ะโดยเห็นชอบที่จะให้มีการกำหนดเพดานในการทำ QT นะคะอยู่ที่ 9.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อเดือนนะคะแบ่งเป็นพันธบัตรรัฐบาลนะคะ 60,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็ตราสารหนี้ MBS อีก 3.5 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะโดยส่วนมุมมองของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้นนะคะคณะกรรมการเฟดหลายท่านเนี่ยก็มองนะคะว่ามีความเหมาะสมนะคะที่เฟดเนี่ยจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ 0.5% จำนวน1ครั้งนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ค่ะหากเงินเฟ้อเนี่ยยังคงอยู่ในระดับสูงนะคะหรือมีความรุนแรงมากขึ้นค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจนะคะอย่างจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะคะก็มีการลดลง 5,000 รายค่ะสู่ระดับ 160,000 กับ 6,000 รายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็เป็นระดับที่ต่ำที่สุดนะคะนับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 1968 กันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการเอาไว้ที่ 200,000 รายอีกด้วยนะคะอย่างไรก็ดีนะคะกระทรวงแรงงานสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการรายงานว่าจำนวนชาวสหรัฐอเมริกานะคะที่ยังคงขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นสู่ระดับ 1.5 ล้านรายละค่ะแล้วข้ามมาที่ตลาดหุ้นยุโรปกันบ้างนะคะอย่างยูโรสต็อก50นะคะก็มีการปรับตัวลดลงมานะ 1.54% ค่ะโดยถูกกดดันจากการที่นักลงทุนนะคะวิตกกังวลว่าท่าทีของเฟดที่ฮอกกิชมากขึ้นนะคะจะส่งผลกระทบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจนะคะรวมไปถึงยังมีข่าวว่าชาติตะวันตกเนี่ยเตรียมที่จะเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียมากขึ้นอีกด้วยนะคะซึ่งอาจทำให้เงินเฟ้อเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะขณะที่ทางฝั่งธนาคารกลางยุโรปนะคะหรือว่า ECB เนี่ยก็ได้เปิดเผยรายงานการประชุมประจำเดือนมีนาคมเช่นเดียวกันนะคะโดยระบุว่าสงครามระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะส่งผลให้เศรษฐกิจของยุโรปเนี่ยเผชิญกับความไม่แน่นอนนะคะแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้ ECB เนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังในการตัดสินใจที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายอีกด้วยค่ะโดยคณะกรรมการของทาง ECB นะคะมีความเห็นตรงกันว่าการกำหนดช่วงเวลาในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะแล้วก็การยุติโครงการซื้อพันธบัตรนั้นนะคะจะต้องพิจารณาแยกออกจากกันค่ะซึ่งก็จะต่างกับก่อนหน้านี้นะคะที่ทาง ECB เนี่ยได้มีการส่งสัญญาณว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะจะเกิดขึ้นไม่นานนะหลังจากโครงการซื้อพันธบัตรสิ้นสุดลงค่ะมาทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะเพราะว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยเขาก็ได้มีการหยุดไปนะคะในวันจันทร์วันอังคารนะคะส่วนบ้านเราก็มีการปิดทำการเหมือนกันนะคะในวันพุธนั่นเองค่ะโดยภาพรวมเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะดัชนีไชน่า A50 นะคะก็มีการปิดลบนะคะ 0.56% ค่ะดัชนีหังเส็งนะคะก็ปิดลบเช่นเดียวกันนะคะ 0.76% ค่ะดัชนีนิกเกอิ225นะคะก็ลดลงนะคะ 2.46% ค่ะส่วนเซ็ตอินเด็กซ์หุ้นไทยนะคะปิดลบ 0.90% ค่ะโดยจะมีเพียงตลาดหุ้นอินเดียอย่างเซ็นเซ็กเท่านั้นนะคะที่สามารถบวกสวนทางชาวบ้านเขาได้ค่ะปัจจัยลบส่วนใหญ่นะคะมาจากการที่นักลงทุนเนี่ยรับข่าวที่เฟดนะคะใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะรวมทั้งถูกกดดันต่อเนื่องนะคะหลังรายงานการประชุมประจำเดือนมีนาคมของเฟดเนี่ยมีการระบุว่าจะมีการทำ QT นะคะแล้วก็เร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายถ้าเงินเฟ้อยังคงอยู่ระดับสูงนะคะนอกจากนี้ค่ะนักลงทุนเนี่ยยังคงกังวลว่าการแพร่ระบาดอย่างหนักของโควิด -19 ในประเทศจีนเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการเติบโตของเศรษฐกิจจีนอีกด้วยนะคะแม้ว่าทางรัฐบาลจีนเนี่ยจะออกมาให้คำมั่นสัญญาว่าจะใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมก็ตามค่ะ
มาทั้งฝั่งน้ำมันแล้วก็ทองคำกันบ้างนะคะเพื่อนๆค่ะสัญญาน้ำมันดิบ West Texas WTI นะคะก็มีการปรับตัวลง 1.44% ค่ะโดยได้รับแรงกดดันนะคะจากการที่สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า IEA นะคะมีมติที่จะระบายน้ำมัน60 ล้านบาร์เรลออกจากคลังน้ำมันสำรองนะคะของประเทศสมาชิกนอกจากนี้เนี่ยรายงานสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐอเมริกานะคะก็มีการปรับตัวขึ้นสวนทางกับที่ตลาดคาดการเอาไว้อีกด้วยค่ะส่วนทองคำกันบ้างนะคะปิดบวกนะคะอยู่ที่ 1.53% นะคะเนื่องจากว่านักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยค่ะหลังจากที่สถานการณ์ระหว่างรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยมีการทวีความรุนแรงขึ้นมานะคะแล้วก็ชาติตะวันตกนะคะออกมาคว่ำบาตรต่อรัสเซียเพิ่มเติมค่ะอย่างไรก็ตามนะคะปัจจัยกดดันของราคาทองคำเนี่ยยังคงมาจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกานะคะรวมถึงท่าทีของเฟดที่มีแนวโน้มจะเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายค่ะก่อนจะพูดถึงแนวโน้มการลงทุนในสัปดาห์หน้านะคะนิกกี้ได้ทำสรุปผลตอบแทนของกองทุนที่ทำผลงานได้ดีในช่วงไตรมาส 1 ปีนี้เอาไว้ให้แล้วนะคะเพื่อนๆสามารถเลือกซื้อกันได้แล้วนะคะมีครบทุก asset class เลยทีเดียวนะคะในประเทศไทยจะได้เลือกซื้อกันได้ถูกตัวนะคะเพราะบางทีต้องบอกแบบนี้นะคะว่าลงทุนหุ้นจีนเหมือนกันนะแต่ว่าผลตอบแทนมันไม่เท่ากันนั่นเองค่ะเดี๋ยวนิกกี้จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะใน description ด้านล่างค่ะโอเคค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านะคะเป็นสัปดาห์ที่นิกกี้อยากแนะนำนักลงทุนทุกท่านแบบนี้เลยนะคะว่าอย่าเพิ่งทำอะไรนะคะอยู่เฉยๆค่ะเก็บไม้เก็บมือกันเอาไว้ดีกว่านะคะเพราะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะมีการประกาศตัวเลขเงินเฟ้อนะคะนำโดยนะคะจีนอังกฤษแล้วก็สหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะซึ่งนิกกี้คาดว่าออกมาสูงมากๆอย่างแน่นอนเลยเลยค่ะแล้วเราก็น่าจะได้เห็นการเทขายสินทรัพย์เสี่ยงทั่วโลกกันอีกครั้งในช่วงกลางสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะส่วนในวันพฤหัสค่ะก็จะมีการประชุม ECB นะคะซึ่งเราอาจจะเห็นท่าทีที่ฮอกกิชมากขึ้นนะคะจากคุณคริสติน่าลาการ์ดได้เช่นกันค่ะเพราะว่าเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะดังนั้นค่ะสัปดาห์หน้าอยู่เฉยๆกันเอาไว้ดีกว่านะคะแล้วก็เตรียมตัวไปเที่ยวสงกรานต์กันดีกว่านะคะเพื่อนๆค่ะอย่างไรก็ตามนะคะนิกกี้เนี่ยอยากจะเทคแคร์นะคะอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้แล้วกันค่ะว่าอย่าลืมนะคะป้องกันตัวเองจากโควิด -19 กันเอาไว้ให้ดีๆด้วยนะคะแน่นอนค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นิกกี้แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะจนกว่าเราจะพบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ